วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นหลอดได้นะครับผมจะใช้ตัวแกนหลอดได้มาใช้ในงานมาทำงานกันครับเป็นวัสดุเหลือใช้จากการตัดเย็บนะครับเย็บปักถักร้อยของแม่บ้านครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันครับโอเคก็ติดตามชมนะครับจากแกนหลอดได้พลาสติกครับผม